ายคตาสติเคล็ดวิชาที่นักภาวนาห้ามพลาดปิดโอกาสมารเปิดโอกาสตนเพิ่มพูนพลังจิตสู่ความอิสระด้วยภาวะที่เหนือกว่าโดยธรรมทำได้อย่างไรตามมาครับอ่านให้ฟังข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถีครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายสนทนากันถึงเรื่องกายคตาสติที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสสอนไว้ตอนนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จผ่านมาได้ยินพอดีจึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายกายคตาสติที่ภิกษุเจริญแล้วอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไรจึงมีผลมากมีอานิสงส์มากกล่าวคือภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ดีไปสู่โคนไม้ก็ดีไปสู่เรือนว่างก็ดีนั่งขัดสมาธิตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออกเมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวเมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้นเมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้นสำเนียกว่าเรากำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจเข้าสำเนียกว่าเรากำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจออกสำเนียกว่าเราระงับกายสังขารหายใจเข้าสำเนียกว่าเราระงับกายสังขารหายใจออกภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่อย่างนี้ย่อมละความดำริที่สับสนอันอาศัยเรือนได้เพราะละความดำริที่สับสนนั้นได้จิตอันเป็นไปภายในกายนั้นเท่านั้นย่อมดำรงคงที่เป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุชื่อว่าเจริญกายคตาสติอีกประการหนึ่งภิกษุเมื่อเดินก็รู้ชัดว่าเราเดินเมื่อยืนก็รู้ชัดว่าเรายืนเมื่อนั่งก็รู้ชัดว่าเรานั่งเมื่อนอนก็รู้ชัดว่าเรานอนเธอดำรงกายอยู่โดยอิริยาบถใดๆก็รู้ชัดกายที่ดำรงอยู่โดยอิริยาบถนั้นๆโดยอาการอย่างนี้ภิกษุนั้นชื่อว่าเจริญกายคตาสติอีกประการหนึ่งภิกษุทำความรู้สึกตัวในการก้าวไปการถอยกลับทำความรู้สึกตัวในการแลดูการเหลียวดูทำความรู้สึกตัวในทุกอิริยาบถไม่ว่าจะเป็นการคูเข้าการเหยียดออกการครองสังคติบาทและจีวรการฉันการดื่มการเคี้ยวการถ่ายอุจจาระปัสสาวะการเดินการยืนการนั่งการนอนการตื่นการพูดการนิ่งด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุนั้นชื่อว่าเจริญกายคตาสติอรรถกถากล่าวว่าระงับกายสังขารหมายถึงผ่อนคลายลมหายใจหยาบให้ละเอียดขึ้นไปโดยลำดับกระทั่งถึงขั้นที่จะต้องพิสูจน์ว่ามีลมหายใจอยู่หรือไม่เปรียบเหมือนเสียงเคาะระฆังครั้งแรกจะมีเสียงดังกังวานแล้วแผ่วลงกระทั่งถึงเงียบหายไปในที่สุดคำว่าอนาศัยเรือนหมายถึงอาศัยกามคุณห้าคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะกลับมาที่พระสูตรหลักพระพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่าอีกประการหนึ่งภิกษุพิจารณาเห็นกายนี้ตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นไปเบื้องบนตั้งแต่ปลายผมลงมาเบื้องล่างมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่สะอาดชนิดต่างๆว่าในกายนี้มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไตหัวใจตับพังผืดม้ามปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่าดีเสลดหนองเลือดเหงื่อมันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูดภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนถุงมีปากสองข้างเต็มไปด้วยธัญพืชชนิดต่างๆคือข้าวสาลีข้าวเปลือกถั่วเขียวถั่วเหลืองเมล็ดงาข้าวสาร
คนตาดีเปิดถุงนั้นออกแล้วพิจารณาเห็นว่านี่เป็นข้าวสาลีนี่เป็นข้าวเปลือกนี่เป็นถั่วเขียวนี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นงานี่เป็นข้าวสารแม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันพิจารณาเห็นกายนี้ตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นไปเบื้องบนตั้งแต่ปลายผมลงมาเบื้องล่างมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่สะอาดชนิดต่างๆว่าในกายนี้เต็มไปด้วยของไม่สะอาดเป็นสิ่งปฏิกูลด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุนั้นชื่อว่าเจริญกายคตาสติอีกประการหนึ่งภิกษุพิจารณาเห็นกายนี้ตามที่ตั้งอยู่ตามที่ดำรงอยู่โดยความเป็นธาตุว่าในกายนี้มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมอยู่เปรียบเหมือนคนฆ่าโคหรือลูกมือของคนฆ่าโคผู้ชำนาญฆ่าโคแล้วแบ่งอวัยวะออกเป็นส่วนๆนั่งอยู่ที่หนทางใหญ่สี่แพร่งแม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันพิจารณาเห็นกายนี้ตามที่ตั้งอยู่ตามที่ดำรงอยู่โดยความเป็นธาตุว่าในกายนี้มีธาตุสี่อยู่ด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุนั้นชื่อว่าเจริญกายคตาสติอีกประการหนึ่งภิกษุเห็นซากศพที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้าซึ่งตายแล้ว1 วันบ้างตายแล้ว2 วันบ้างหรือตายแล้ว3 วันบ้างเป็นศพขึ้นอืดศพเขียวคล้ำศพมีน้ำเหลืองเยิ้มแม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันพิจารณากายนี้เข้าไปเปรียบเทียบว่าแม้กายนี้ก็มีสภาพเป็นอย่างนั้นมีลักษณะเป็นอย่างนั้นไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนั้นไปได้ด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุนั้นชื่อว่าเจริญกายคตาสติอีกประการหนึ่งภิกษุเห็นซากศพที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้าซึ่งถูกกาจิกกินแร้งถึงกินนกตระกุมจิกกินสุนัขกัดกินสุนัขจิ้งจอกกัดกินหรือสัตว์เล็กๆหลายชนิดกัดกินอยู่แม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันพิจารณากายนี้เข้าไปเปรียบเทียบว่าแม้กายนี้ก็มีสภาพอย่างนั้นมีลักษณะอย่างนั้นไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนั้นไปได้โดยอาการอย่างนี้ภิกษุนั้นชื่อว่าเจริญกายคตาสติอีกประการหนึ่งภิกษุเห็นซากศพที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้าเป็นโครงกระดูกมีเนื้อและเลือดมีเอ็นลึงรัดอยู่หรือเป็นโครงกระดูกไม่มีเนื้อแต่ยังมีเลือดเปื้อนเปรอะมีเอ็นลึงรัดอยู่หรือเป็นโครงกระดูกไม่มีเนื้อและเลือดแต่ยังมีเอ็นลึงรัดอยู่หรือเป็นโครงกระดูกไม่มีเอ็นลึงรัดแล้วแตกหักกระจุยกระจายไปในทิศต่างๆคือกระดูกมืออยู่ทางทิศหนึ่งกระดูกเท้าอยู่ทางทิศหนึ่งกระดูกแข้งอยู่ทางทิศหนึ่งกระดูกขาอยู่ทางทิศหนึ่งกระดูกสะเอวอยู่ทางทิศหนึ่งกระดูกสันหลังอยู่ทางทิศหนึ่งกระดูกซี่โครงอยู่ทางทิศหนึ่งกระดูกคออยู่ทางทิศหนึ่งกระดูกคางอยู่ทางทิศหนึ่งกระดูกฟันอยู่ทางทิศหนึ่งกะโหลกศีรษะอยู่ทางทิศหนึ่งแม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันพิจารณากายนี้เข้าไปเปรียบเทียบว่าแม้กายนี้ก็มีสภาพอย่างนั้นมีลักษณะอย่างนั้นไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนั้นไปได้โดยอาการอย่างนี้ภิกษุนั้นชื่อว่าเจริญกายคตาสติอีกประการหนึ่งภิกษุเห็นซากศพที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้าซึ่งเป็นท่อนกระดูกผุป่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันพิจารณากายนี้เข้าไปเปรียบเทียบว่าแม้กายนี้ก็มีสภาพอย่างนั้นมีลักษณะอย่างนั้นไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนั้นไปได้ภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่อย่างนี้ย่อมละความดำริที่สับสนอันอาศัยเรือนได้เพราะละความดำริที่สับสนนั้นได้จิตอันเป็นไปภายในกายนั้นเท่านั้นย่อมดำรงคงที่เป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นด้วยการอย่างนี้ภิกษุนั้นชื่อว่าเจริญกายคตาสติอีกประการหนึ่งภิกษุสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายแล้วบรรลุปฐมฌานที่มีวิตกวิจารปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่เธอทำกายนี้ให้ชุ่มชื่นเอิบอิ่มด้วยปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกรู้สึกซาบซ่านอยู่ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกจะไม่ถูกต้องเปรียบเหมือนพนักงานสงสนานหรือลูกมือของพนักงานสงสนานผู้ชำนาญเทผงถูตัวลงในภาชนะสำริดแล้วเอาน้ำประพรมให้ติดเป็นก้อน
ก้อนถูตัวนั้นที่มียางซึมไปจับก็ติดกันหมดไม่กระจายออกแม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันทำกายนี้ให้ชุ่มชื่นเอิบอิ่มด้วยปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกรู้สึกซาบซ่านอยู่ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกจะไม่ถูกต้องด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุนั้นชื่อว่าเจริญกายคตาสติอีกประการหนึ่งเพราะวิตกวิจารสงบระงับไปภิกษุบรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งใจภายในมีธรรมเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีเพียงปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิอยู่เธอทำกายนี้ให้ชุ่มชื่นเอิบอิ่มด้วยปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิรู้สึกซาบซ่านอยู่ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิจะไม่ถูกต้องเปรียบเหมือนห้วงน้ำเป็นวังบนไม่มีทางที่กระแสน้ำจะไหลเข้าได้ทั้งด้านทิศใดๆและฝนก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาลแต่กระแสน้ำเย็นพุ่งขึ้นจากห้วงน้ำนั้นแล้วทำห้วงน้ำนั้นให้ชุ่มชื่นเอิบอาบเนืองนองไปด้วยน้ำเย็นไม่มีส่วนไหนของห้วงน้ำนั้นที่น้ำเย็นจะไม่ถูกต้องแม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันทำกายนี้ให้ชุ่มชื่นเอิบอิ่มด้วยปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิรู้สึกซาบซ่านอยู่ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิจะไม่ถูกต้องด้วยอาการอย่างนี้ภิกษุนั้นชื่อว่าเจริญกายคตาสติอีกประการหนึ่งเพราะปีติจางคลายไปภิกษุมีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายบรรลุตติยฌานที่พระอริยเจ้าเรียกเธอได้ว่าเป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขเธอทำกายนี้ให้ชุ่มชื่นเอิบอิ่มด้วยสุขอันไม่มีปิติรู้สึกซาบซ่านอยู่ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่สุขอันไม่มีปิติจะไม่ถูกต้องเปรียบเหมือนในกอบัวชนิดต่างๆที่เกิดเจริญเติบโตในน้ำยังไม่พ้นน้ำจมอยู่ใต้น้ำมีน้ำหล่อเลี้ยงไว้ดอกบัวเหล่านั้นชุ่มชื่นเอิบอาบซาบซึมด้วยน้ำเย็นตั้งแต่ยอดถึงเง่าไม่มีส่วนไหนที่น้ำเย็นจะไม่ถูกต้องแม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันย่อมทำกายนี้ให้ชุ่มชื่นเอิบอิ่มด้วยสุขอันไม่มีปิติรู้สึกซาบซ่านอยู่ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่สุขอันไม่มีปิติจะไม่ถูกต้องโดยอาการอย่างนี้ภิกษุนั้นชื่อว่าเจริญกายคตาสติอีกประการหนึ่งเพราะละสุขและทุกข์ได้พระสมนัตและโทมนัสดับไปก่อนภิกษุจึงบรรลุจตุตถฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเพราะละสุขละทุกข์ได้แล้วมีสติเพราะอุเบกขาอยู่เธอมีใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องนั่งแผ่ไปทั่วกายนี้ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องจะไม่ถูกต้องเปรียบเหมือนบุรุษนั่งใช้ผ้าขาวคลุมตัวตลอดศีรษะไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ผ้าขาวจะไม่ปกคลุมแม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันมีใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องนั่งแผ่ไปทั่วกายนี้ไม่มีส่วนไหนของร่างกายที่ใจอันบริสุทธิ์ผุดผ่องจะไม่ถูกต้องภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่อย่างนี้ย่อมละความดำริที่สับสนอันอาศัยเรือนได้เพราะละความดำริที่สับสนนั้นได้จิตที่เป็นไปภายในกายเท่านั้นย่อมดำรงคงที่เป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่นด้วยการอย่างนี้ภิกษุนั้นชื่อว่าเจริญกายคตาสติดูก่อนภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันภิกษุรูปใดรูปหนึ่งเจริญทำให้มากแล้วกุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นส่วนแห่งวิชาย่อมเป็นภาวนาที่อย่างลงในจิตของภิกษุรูปนั้นเปรียบเหมือนบุคคลใดก็ตามนึกถึงมหาสมุทรด้วยใจแล้วก็ชื่อว่านึกถึงแม่น้ำน้อยสายใดสายหนึ่งที่ไหลไปสู่มหาสมุทรอันรวมอยู่ภายในด้วยฉันใดกายคตาสติอันภิกษุรูปใดเจริญทำให้มากแล้วกุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นส่วนแห่งวิชาย่อมเป็นภาวนาที่ยังลงในจิตของภิกษุรูปนั้นด้วยฉันนั้นเหมือนกันดูก่อนภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันภิกษุรูปใดไม่เจริญไม่ทำให้มากแล้วมารย่อมได้ช่องได้อารมณ์ของภิกษุรูปนั้นเปรียบเหมือนบุรุษเหวี่ยงก้อนศิลาหนักไปที่กองดินเปียกแน่นอนว่าก้อนศิลาหนักนั้นจะพึงจมลงในกองดินเปียกนั้นได้เป็นธรรมดาฉันใดก็ฉันนั้น
กายคตาสติอันภิกษุรูปใดไม่เจริญไม่ทำให้มากแล้วมารย่อมได้ช่องได้อารมณ์ของภิกษุรูปนั้นอีกอุปมาหนึ่งเปรียบเหมือนไม้แห้งสนิทนำไปทำเป็นไม้สีไฟด้วยหวังใจว่าเราจะก่อไฟให้เกิดความร้อนขึ้นแน่นอนว่าไม้ที่แห้งสนิทนั้นนำมาทำเป็นไม้สีไฟแล้วย่อมสีไฟให้เกิดความร้อนขึ้นได้เป็นธรรมดาฉันใดก็ฉันนั้นกายคตาสติอันภิกษุรูปใดไม่เจริญไม่ทำให้มากแล้วมารย่อมได้ช่องได้อารมณ์ของภิกษุรูปนั้นอีกอุปมาหนึ่งเปรียบเหมือนหม้อน้ำว่างเปล่าที่เขาตั้งไว้บนเครื่องรองต่อมาบุรุษถือเอาหม้อน้ำนั้นมาทำเป็นเครื่องตักน้ำแน่นอนว่าบุรุษผู้นั้นย่อมตักน้ำเก็บไว้ได้เป็นธรรมดาฉันใดก็ฉันนั้นกายคตาสติอันภิกษุรูปใดไม่เจริญไม่ทำให้มากแล้วมารย่อมได้ช่องได้อารมณ์ของภิกษุรูปนั้นอรรถกถากล่าวว่ากุศลธรรมที่เป็นส่วนแห่งวิชาในที่นี้หมายถึงธรรมที่สัพยุตด้วยวิชา8คือวิปัสสนาญาณ1มโนมยิทธิ1อภิญญา6หรือหมายถึงวิชา8คำว่าอารมณ์หมายถึงปัจจัยที่ให้เกิดกิเลสอันเป็นแดนแห่งมารหรือวิสัยแห่งมารกลับมาที่พระสูตรหลักพระพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายในทางกลับกันกายคตาสติอันภิกษุรูปใดเจริญทำให้มากแล้วมารย่อมไม่ได้ช่องไม่ได้อารมณ์ของภิกษุรูปนั้นเปรียบเหมือนบุรุษโยนกลุ่มได้เบาๆลงบนแผ่นกระดานเรียบที่ทำด้วยไม้แก่นล้วนแน่นอนว่ากลุ่มได้เบาๆอันนั้นย่อมไม่อาจได้ช่องบนแผ่นกระดานเรียบที่ทำด้วยไม้แก่นแผ่นนี้ได้ข้อนี้เป็นฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้ฉันใดก็ฉันนั้นกายคตาสติอันภิกษุรูปใดเจริญทำให้มากแล้วมารย่อมไม่ได้ช่องไม่ได้อารมณ์ของภิกษุรูปนั้นเปรียบเหมือนไม้สดมียางต่อมาบุรุษนำไปทำเป็นไม้สีไฟด้วยหวังใจว่าเราจะก่อไฟให้เกิดความร้อนขึ้นแน่นอนว่าบุรุษผู้นั้นย่อมไม่อาจใช้ไม้สดที่มียางมาทำไม้สีไฟเพื่อสีให้เป็นไฟเกิดความร้อนขึ้นมาได้ข้อนี้เป็นฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้ฉันใดก็ฉันนั้นกายคตาสติอันภิกษุรูปใดเจริญทำให้มากแล้วมารย่อมไม่ได้ช่องไม่ได้อารมณ์ของภิกษุนั้นเปรียบเหมือนหม้อน้ำที่แม่น้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบปากพอที่กาจะดื่มกินได้ซึ่งเขาตั้งไว้บนเครื่องรองต่อมาบุรุษถือเอาหม้อน้ำนั้นมาทำเป็นเครื่องตักน้ำแน่นอนว่าบุรุษผู้นั้นย่อมไม่อาจตักน้ำมาเก็บไว้ได้ฉันใดก็ฉันนั้นกายคตาสติอันภิกษุรูปใดเจริญทำให้มากแล้วมารย่อมไม่ได้ช่องไม่ได้อารมณ์ของภิกษุนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายกายคตาสติอันภิกษุรูปใดเจริญทำให้มากแล้วภิกษุนั้นย่อมสามารถน้อมจิตไปเพื่อทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งใดๆเมื่อมีสติเป็นเหตุย่อมถึงความเป็นผู้ประจักษ์ชัดในธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งนั้นๆได้เปรียบเหมือนสระบกกรณีสี่เหลี่ยมในพื้นที่ราบที่เขาพูนขันกั้นไว้มีน้ำเต็มเปี่ยมเสมอขอบปากพอที่กาจะดื่มกินได้บุรุษผู้มีกำลังเจาะคันสระบกกรณีนั้นทั้งด้านใดก็ตามน้ำก็จะพึงไหลไปทางด้านนั้นได้ฉันใดก็ฉันนั้นกายคตาสติอันภิกษุรูปใดเจริญทำให้มากแล้วภิกษุนั้นน้อมจิตไปเพื่อทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งใดๆเมื่อมีสติเป็นเหตุได้เปรียบเหมือนรถที่เขาเทียมด้วยม้าอาชนัยมีแส้เสียบไว้ในระหว่างม้าทั้งสองจอดอยู่บนพื้นที่เรียบตรงทางใหญ่สี่แยกนายสารถีผู้ฝึกม้าเป็นอาจารย์ขับขี่ผู้ชำนาญขึ้นรถคันนั้นแล้วมือซ้ายจับเชือกมือขวาจับแส้พึงขับรถไปยังที่ปรารถนาได้แม้ฉันใดกายคตาสติก็ฉันนั้นเหมือนกันอันภิกษุรูปใดเจริญทำให้มากแล้วเธอย่อมสามารถน้อมจิตไปเพื่อทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งใดๆเมื่อมีสติเป็นเหตุย่อมถึงความเป็นผู้ประจักษ์ชัดในธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งนั้นๆได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อกายคตาสติอันภิกษุปฏิบัติ
เจริญทำให้มากทำให้เป็นดุจยานทำให้เป็นที่ตั้งให้ดำรงอยู่เนืองๆสั่งสมอบรมแล้วปรารภสม่ำเสมอดีแล้วเธอพึงหวังอานิสงส์10ประการนี้ได้กล่าวคือ 1. เป็นผู้อดกลั้นต่อความไม่ยินดีและความยินดีได้ไม่ถูกความไม่ยินดีครอบงำย่อมครอบงำความไม่ยินดีที่เกิดขึ้นแล้วได้ 2. เป็นผู้อดกลั้นต่อภัยและความหวาดกลัวได้ไม่ถูกภัยและความหวาดกลัวครอบงำย่อมครอบงำภัยและความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นแล้วได้ 3. เป็นผู้อดทนต่อความหนาวความร้อนความหิวความกระหายต่อการถูกเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายรบกวนต่อถ้อยคำหยาบคายร้ายแรงต่างๆเป็นผู้อดกลั้นเวทนาอันมีในร่างกายที่เกิดขึ้นแล้วเป็นทุกข์กล้าแข็งเผ็ดร้อนไม่น่ายินดีไม่น่าพอใจพรากชีวิตได้ 4. เป็นผู้ได้ฌานสี่ซึ่งเป็นอาภิเจตสิกเป็นเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบันได้ตามความปรารถนาโดยไม่ยากไม่ลำบาก 5. บรรลุวิธีแสดงฤทธิ์ได้หลายอย่างคือคนเดียวแสดงเป็นหลายคนก็ได้หลายคนแสดงเป็นคนเดียวก็ได้แสดงให้ปรากฏด้วยฤทธิ์ต่างๆกระทั่งใช้อำนาจทางกายไปถึงพรหมโลกก็ได้ 6. ได้ยินเสียงสองชนิดคือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ทั้งที่อยู่ไกลและอยู่ใกล้ด้วยหูทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ 7. กำหนดรู้ใจของสัตว์อื่นและบุคคลอื่นคือจิตมีราคะก็รู้ชัดว่าจิตมีราคะหรือจิตปราศจากราคะก็รู้ชัดว่าจิตปราศจากราคะกล่าวโดยย่อจิตมีโทสะหรือจิตปราศจากโทสะจิตมีโมหะหรือจิตปราศจากโมหะจิตหดหู่หรือจิตฟุ้งซ่านจิตเป็นมหคตะหรือจิตไม่เป็นมหคตะจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าหรือจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าจิตเป็นสมาธิหรือจิตไม่เป็นสมาธิจิตหลุดพ้นก็รู้ชัดว่าจิตหลุดพ้นหรือจิตไม่หลุดพ้นก็รู้ชัดว่าจิตไม่หลุดพ้นอรรถกถากล่าวว่าอภิเจตสิกในที่นี้หมายถึงจิตที่หมดจดอย่างยิ่งหรืออธิจิตเรียกว่าอภิเจตสิกคือจิตผ่องใสยิ่งหรือจิตที่เกิดในอภิเจตสิกจะมีความนึกคิดอันแจ่มใสอีกอย่างหนึ่งจิตที่อาศัยอภิเจตสิกชื่อว่าจิตของผู้มีความนึกคิดอันแจ่มใสคำว่ามหคตะหมายถึงอารมณ์ที่ถึงความเป็นใหญ่ชั้นรูปาวจรและชั้นอรูปาวจรเพราะมีผลที่สามารถข่มกิเลสได้และหมายถึงฉันทะวิริยะจิตตะและปัญญาอันยิ่งใหญ่คือวิมังสากลับมาที่พระสูตรหลักพระพุทธเจ้าตรัสต่อไปว่า 8. ระลึกชาติก่อนได้หลายชาติคือ1ชาติบ้าง2ชาติบ้างหลายร้อยหลายพันชาติบ้างย่อมระลึกชาติก่อนได้หลายชาติพร้อมทั้งลักษณะทั่วไปและชีวประวัติอย่างนี้ 9. เห็นหมู่สัตว์ผู้กำลังจุติกำลังเกิดทั้งชั้นต่ำและชั้นสูงงามและไม่งามเกิดดีและเกิดไม่ดีด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ย่อมรู้ชัดถึงหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรม 10. เพราะอาสวะสิ้นไปย่อมทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบันภิกษุทั้งหลายเมื่อกายคตาสติอันภิกษุปฏิบัติเจริญทำให้มากทำให้เป็นดุจยานทำให้เป็นที่ตั้งให้ดำรงไว้เนืองๆสั่งสมอบรมแล้วปรารภสม่ำเสมอดีแล้วเธอพึงหวังอานิสงส์10ประการนี้ได้เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสภาษิตนี้แล้วภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้แลรวมความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายเรื่องกายคตาสติหรือสติกำหนดพิจารณากายที่เจริญแล้วทำให้มากแล้วมีผลมากมีอานิสงส์มากแล้วทรงแจกแจงรายละเอียดถึงการกำหนดพิจารณากายโดยแบ่งออกเป็น6ส่วนกล่าวคือ 1. พิจารณาลมหายใจเข้าออก 2. พิจารณาอิริยาบถของกายเช่นยืนเดินเป็นต้น 3.
พิจารณาความเคลื่อนไหวของกาย เช่น คูแขน เหยียดแขน เป็นต้น 4. พิจารณาความน่าเกลียดของกาย 5. พิจารณาร่างกายโดยความเป็นธาตุ 6. พิจารณาร่างกายที่เป็นซากศพมีลักษณะต่างๆ ครั้นแล้วทรงแสดงการเจริญกายคตาสติไล่ไปโดยลำดับกระทั่งได้ชั้นหนึ่งถึงชั้นสี่แล้วตรัสแสดงอานิสงส์ของกายคตาสติว่าเป็นส่วนแห่งวิชชาเป็นต้นพร้อมด้วยข้ออุปมาต่างๆและในที่สุดได้แสดงว่าทำให้มีอานิสงส์10อย่าง กล่าวคือ 1. อดทนความไม่ยินดีและความยินดีได้ 2. ครอบงำความหวาดกลัวได้ 3. อดทนต่อความหนาวร้อนถ้อยคำล่วงเกินและทุกขเวทนาได้เป็นต้น 4. ได้ฌานสี่ตามปรารถนา 5. ได้อิทธิวิธีคือแสดงฤทธิ์ได้ 6. ได้หูทิพย์ 7. ได้เจโตปริยญาณคือญาณกำหนดรู้ใจผู้อื่นได้ 8. ระลึกชาติได้ 9. รู้เห็นความตายความเกิดของสัตว์ทั้งหลายเรียกทิพยจักษุ 10. ทำอาสวะให้สิ้นได้สำหรับในคลิปนี้แอดก็คงมีสารธรรมนำมาฝากกันเพียงเท่านี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อยและถ้าคุณผู้ฟังท่านใดสนใจอยากค้นคว้าต่อก็เข้าไปที่พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาเล่ม14หน้า196ข้อ153กายคตาสติสูตรว่าด้วยวิธีเจริญกายคตาสติสุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเมื่อเหตุและปัจจัยเหมาะสมขอบคุณครับ